สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำต่างหูนะคะเป็นดอกสีม่วง4 ดอกนะคะใช้2 สีค่ะขาวม่วงแล้วก็เม็ดที่เห็นคือขนาด4 มิลนะคะหรือเราจะทำเป็นหลายๆสีแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือดอกละ1 สีค่ะทำใส่เองก็ได้ทำขายก็ได้นะคะเป็นเม็ดคริสตัลอันนี้ใช้ของชวาค่ะ4 มิลและลูกปัด2 มิลอะไรต่างหูนะคะเราใช้เบอร์25ค่ะจะใช้เบอร์เล็กนิดนึงนะคะลายนี้เพราะว่ามันต้องร้อยซ้อนไปมาหลายครั้งนะคะเริ่มต้นค่ะใส่3 เม็ดนะคะขาว1ม่วง2นะคะเราสวนเม็ดสีม่วงลงมาค่ะก็จะเป็น3 เหลี่ยมแบบนี้ค่ะแล้วก็ต่อไปทางซ้ายใส่ขาวม่วงนะคะส่วนเม็ดสีม่วงลงมานะคะแล้วก็ใส่ทางซ้ายอีกนะคะ3 เม็ดใส่สีอะไรบ้างใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะต่อไปเราใช้เส้นทางขวานะคะใส่ม่วงก่อนแล้วก็ขาวค่ะแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไป2 เม็ดที่กระพริบสีแดงนะคะก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะใส่ข้างละ1 เม็ดค่ะส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้าย2 เม็ดนะคะส่วนลงมาค่ะขวา1ซ้าย1ส่วนเม็ดทางซ้ายค่ะวิดีโอใส่กี่เม็ดใส่สีอะไรบ้างเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะขวา2ซ้าย1ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะแล้วใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีม่วงไป1 เม็ดค่ะและเม็ดสีขาวไป1ค่ะเราทำดอกที่2นะคะต่อไปเราจะขึ้นดอกที่3นะคะขวา1ซ้าย1ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะแล้วก็เส้นทางซ้ายนะร้อยสอดเอ็นเม็ดสีขาวไปค่ะแล้วก็ใส่เส้นทางซ้าย2 เม็ดค่ะขาวม่วงส่วนเม็ดสีม่วงลงมานะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะซ้าย2 เม็ดส่วนลงมาค่ะตรงนี้ใส่เม็ดทางขวานะคะ2 เม็ดแล้วก็ใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นไป2เราขึ้นดอกที่3นะคะตอนนี้ใส่สีขาว1 เม็ดแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นมาที่เม็ดสีม่วงแบบนี้ค่ะใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะร้อยสอดเอ็นไป2และใช้เส้นฝั่งซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะสีขาวล้วนนะคะ2 เม็ดตรงนี้ให้เอ็นอยู่ใน2 เม็ดนี้นะคะแล้วเราก็ใส่เส้นละ1 เม็ดส่วนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะเราจะขึ้นดอกที่4นะคะใส่เม็ดทางซ้าย3 เม็ดค่ะส่วนลงมาแล้วก็ใส่ทางซ้ายค่ะข
ขาวม่วงสวนเม็ดสีม่วงลงมาค่ะทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ2เม็ดสวนลงมาจากนั้นให้ใส่เม็ดเส้นทางขวานะคะม่วงขาวแล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปค่ะสอดเอ็นไป2นะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสีขาวสวนลงมานะคะต่อไปเราจะทำห่วงใส่5เม็ดค่ะ2มิลค่ะแล้วก็ร้อยย้อนขึ้นไปนะคะถ้านับเม็ดด้านล่างขึ้นมาคือเม็ดที่2นะคะร้อยย้อนขึ้นไปแบบนี้นะเราจะทำห่วงเป็นวงกลมอย่างนี้ค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดค่ะร้อยไปที่เม็ดสีขาวนะคะที่เหลือเราแค่ร้อยเก็บเอ็นค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเอ็นทั้ง2เส้นร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นให้ลายแน่นๆนะคะลายนี้เราต้องร้อยให้แน่นๆนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่อะไหล่ต่างหูนะคะเสร็จแล้วค่ะทำไม่ยากค่ะเป็นดอกไม้4ดอกเรียงกันแบบนี้ค่ะเราจะทำเป็นหลายๆสีก็ได้นะคะหรือเราจะทำเป็นจี้ก็ได้นะคะถ้าทำเป็นจี้ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ค่ะก็คือเปลี่ยนจากดอกสีม่วงเราใส่เป็นดอกสีแดงแค่นั้นเองนะคะวิธีทำก็เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าในวงกลมสีแดงเราทำ6เม็ดนะคะทำให้ดอกมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงอย่างทางขวาค่ะสีม่วงดอกไม้ตรงสีม่วงใช้แค่5เม็ดเนาะแต่ในจี้นั้นสีแดงมันเป็น6เม็ดเพราะว่าเราเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะวิธีร้อยก็เหมือนกันค่ะใครอยากให้สอนทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ